สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตักจะมารีวิวนิยายวายเรื่อง The Migration สามีที่ดีคือสามีใหม่ของ Series 17 เรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวแบบสลับร่างนะคะทำให้นายเอกมาเจอกับพระเอกในโลกใหม่นะเป็นแนวเบาสมองนะคะคือไม่ค่อยมีดราม่านะคะคืออ่านเรื่อยๆฟินๆนะคะใครสนใจนะคะลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าพวัตนะคะเป็นโอเมก้าที่แต่งงานมาแล้วนะคะโดยสามีของพวัตนะคะชื่อว่าดารันการแต่งงานของคนทั้งคู่นะคะเป็นการแต่งงานเพื่อธุรกิจดังนั้นคนทั้งคู่ก็ไม่ได้รักกันพวัตนะคะแต่งงานกับดารันมาแล้วทั้งหมด2 ปีนะคะมีลูกเลี้ยงด้วยกันทั้งหมด3 คนแต่เนื่องจากคนทั้งคู่ไม่ได้รักกันนะคะคือคนทั้งคู่ก็ทะเลาะกันบ่อยครั้งเช้าวันหนึ่งนะคะพวัตก็ตื่นขึ้นมานะคะในห้องรูหนูเล็กๆนะแล้วเขาก็พบว่าเขาตื่นขึ้นมาในปี 2021 นะคะโดยโลกนี้นะคะไม่มีเพศรองแล้วนะคะไม่มีอัลฟาไม่มีโอเมก้าไม่มีเบต้านะพวัตพบว่าตัวเองนะคะตื่นขึ้นมาในร่างของคนที่ชื่อว่าแพทพอพวัตตื่นขึ้นมานะคะพวัตก็ได้เจอกับผู้ชายคนนึงนะคะนอนอยู่ข้างๆตัวเองนะคะโดยผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่าคริสพระเอกของเรานะคะหรือว่าคริสเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับแพทโดยคริสนะคะคือแอบชอบแพทมาเป็นเวลานานมากแล้วนะคะแต่คนทั้งคู่เนี่ยก็มีความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นเมื่อคริสตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าแพทจำอะไรไม่ได้ก็แบบแพนิคนะคะก็พาแพทไปโรงพยาบาลนะคะเพื่อให้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดพ่อหมอบอกว่าแพทไม่เป็นอะไรนะคะคริสก็ยังกังวลอยู่ดีโดยคริสนะคะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนนะคะทั้งแพทแล้วก็เขาเนี่ยเมามากนะคะแล้วเขาก็แบกหลังแพทมานะคะแล้วเอาหัวแพทไปกระแทกกับประตูนะคะทำให้แพทสูญเสียความทรงจำดังนั้นคริสก็เลยคิดว่าเขาต้องรับผิดชอบแพทนะคะแล้วก็เลยนะคะขอให้แพทเนี่ยมาอยู่กับเขาที่คอนโดของเขานอกจากนั้นนะคะคริสก็ยังคิดว่าตอนนี้นะคะถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เขาจะได้พยายามเข้าหาแพทเมื่อเกิดเรื่องขึ้นนะคะคริสก็เลยตัดสินใจนะคะเอางานทุกอย่างเนี่ยกลับมาทำที่บ้านนะคะแล้วในขณะเดียวกันก็คอยดูแลแพทเป็นอย่างดีและนั่นนะคะทำให้ภาวะรู้สึกอบอุ่นใจมากนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยคริสเป็นผู้ชายที่แบบใจดีนะคะอบอุ่นนะคะเป็นผู้ชายที่แบบแตกต่างจากสามีของเขามากเลยพวัตนะคะค่อยๆเริ่มรู้สึกดีกับคริสนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองจะชอบคริสเข้าแล้วหลังจากที่พวัตเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองชอบคริสนะคะพวัตก็แบบเข้าไปลุกนะคะคริสแล้วก็คือเข้าไปออดอ้อนนะคะเข้าไปแบบขอกอดคริสทางฝั่งของคริสนะคะพอได้มีโอกาสเข้าใกล้แพทนะคะคริสก็คือแบบชอบมากนะคะชอบที่แพทนะคะมาออดมาอ้อนมาขอให้กอดนะคะคริสนะคะเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแพทรอบนี้นะคะต่างออกไปจากเดิมเป็นอย่างมากวันหนึ่งนะคะพวัตก็คืออยากเลี้ยงสุนัขนะคะและคริสนะคะก็เลยเสนอไปว่าพวัตนะคะควรที่จะไปทำงานหาเงินนะคะเพื่อที่จะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อสุนัขที่ตัวเองชอบมาเลี้ยงคริสก็เลยเสนอตำแหน่งงานในออฟฟิศของตัวเองให้พวัตนะคะพอพวัตได้ลองเข้าไปทำงานจริงๆนะคะกลายเป็นว่าพวัตเนี่ยไปทะเลาะกับคนในออฟฟิศพอกลับมาถึงบ้านนะคะพวัตก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คริสฟังนะคะและคริสนะคะก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับสิ่งที่พวัตเล่านะคะแล้วคนทั้งคู่นะคะก็คือแบบเริ่มมีปากมีเสียงกันคริสนะคะเริ่มรู้สึกทนไม่ไหวนะคะรู้สึกว่าแพทเนี่ยเริ่มไม่มีเหตุผลนะคะคริสก็เลยหลุดปากพูดไปว่าแพทนะคะไม่เคยพูดจาไม่มีเหตุผลแบบนี้มาก่อนพอพวัตได้ฟังนะคะพวัตก็คือรู้สึกโกรธนะคะแล้วก็รู้สึกน้อยใจนะคะรู้สึกว่าอะไรก็แพทนะคะคือเรียกเขาว่าแพทอยู่นั่นนะคะคือรู้สึกว่าคริสเนี่ยไม่ได้มองเห็นเขาเป็นพวัตตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะคือพวัตเนี่ยเคยเล่าให้คริสฟังหลายรอบแล้วว่าเขานะคะเป็นผู้ชายที่ชื่อว่าพวัตมาจากโลกแห่งอนาคตดังนั้นนะคะพอคนทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะพวัตก็คือรู้สึกน้อยใจนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเขานะคะควรที่จะถอยห่างออกมาจากคริสจะดีกว่าวันหนึ่งนะคะพ่อกับแม่ของแพทนะคะก็มาหาแพทที่คอนโดของคริสนะคะแล้วก็มาบอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะพาแพทกลับบ้านนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่แพทเนี่ยสูญเสียความทรงจำแพทก็อยู่ที่คอนโดของคริสมาโดยตลอดและพ่อกับแม่ของแพทนะคะก็รู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะรบกวนคริสอีกต่อไปพวัตนะคะตัดสินใจที่จะกลับบ้านพ่อกับแม่ของแพทนะคะเพราะเขารู้สึกว่าไม่มีประโยชน์นะคะที่เขาจะอยู่คอนโดนี้อีกต่อไปนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังรู้สึกว่าเขานะคะเป็นตัวถ่วงนะคะทำให้คริสเนี่ยทำงานไม่สะดวกดังนั้นนะคะในวันถัดมานะคะพวัตก็เลยแจ้งให้คริสทราบว่านะคะเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะกลับบ้านพ่อแม่แพทนะคะพอพระเอกได้ฟังนะคะคริสก็รู้สึกสับสนนะคะรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะให้แพทไปอยู่กับคนอื่นพวัตนะคะกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่แพทได้เป็นเวลาแค่1 วันนะคะคริสก็คือทนไม่ไหวแล้วนะคะตกเย็นวันถัดมานะคะคริสก็คือมาหาพวัตที่บ้านนะคะแล้วก็บอกว่าเขาคิดถึงพวัตมากคริสนะคะเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยชอบผู้ชายคนที่มาจากโลกในอนาคตนะคะเขาไม่ได้ชอบเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าแพทพอคริสเนี่ยได้มาดูความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแพทจริงๆแล้วนะคะเขาพบว่าพวัตนะคะคือไม่เหมือนกับแพทเลยคือสำหรับแพทเนี่ยถ้าคริสไม่เจอแพทเป็นเวลานานเนี่ยคริสก็ไม่ได้มีความรู้สึกคิดถึงแพทมากขนาดนี้แต่กับพวัตนะคะแค่วันเดียวนะคะคริสก็รู้สึกแบบคิดถึงแบบพวัตมากๆเวลาผ่านไปนะคะคริสก็คือทำงานหนักนะคะไม่ค่อยมีเวลามาหาพวัตนะคะพอได้เจอพวัตอีกครั้งหนึ่งนะคะคริสก็คือแบบเข้าไปกอดพวัตนะคะแล้วพวัตก็พยายามจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันให้คริสฟังนะคะและพวัตนะคะก็เล่าไปว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะชื่อว่าคีมเนี่ยมาหาเขาโดยคีมนะคะเป็นอดีตรุ่นพี่ที่ทำงานเดียวกันกับแพทนะคะนอกจากนั้นคีมก็คือยังเคยเป็นคู่นอนของแพทอีกด้วยพอคริสนะคะได้ทราบว่าคีมนะคะมาหาพวัตนะคริสก็คือรู้สึกหงุดหงิดมากนะคะรู้สึกไม่พอใจนะแล้วก็รู้สึกว่าเขากลัวพวัตตามคนไม่ทันนะคะกลัวว่าผู้ชายคนนั้นนะจะหลอกพาพวัตขึ้นเตียงนะคะพอพวัตได้ยินที่คริสพูดนะคะเขาก็ไม่พอใจนะคะแล้วเขาก็เริ่มที่จะมีปากมีเสียงกับคริสแต่ในระหว่างที่ทะเลาะกันนะคะนายเอกของเรานะคะก็หลุดปากนะคะสารภาพไปว่าเขานะคะชอบคริสหลังจากที่ทะเลาะกันนะคะคือพวัตก็หลบหน้าคริสนะคะเพราะว่าพวัตนี่ยังไม่พร้อมที่จะเจอคริสพวัตก็เลยหนีไปหาเพื่อนๆนะคะของแพทนะคะเพื่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคริสเพื่อนๆทุกคนของแพทนะคะต่างลงความเห็นตรงกันว่าคริสนะคะไม่เคยหึงหวงแพทมาก่อนและคริสเนี่ยก็ทราบความสัมพันธ์ระหว่างคีมกับแพทเป็นอย่างดีแต่พอเป็นพวัตนะคะแค่ได้ยินว่ามีผู้ชายเข้ามาหาเนี่ยคริสก็คือทำใจไม่ได้นะคะแล้วก็รู้สึกหึงหวงเป็นอย่างมากดังนั้นแน่นอนว่าก็คือต้องแปลว่าคือคริสเนี่ยต้องมีใจให้กับพวัตพอตกเย็นนะคะคริสก็คือมาตามง้อพวัตนะคะมาพานายเอกไปเดินเล่นที่ห้างพาไปชวนกินขนมนะคะพาไปซื้อเสื้อผ้าและคริสนะคะก็คือสารภาพกับพวัตไปว่ากับแพทนะคะเขาเคยรักแพทมานานแล้วนะคะแต่เขานะคะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะจูบแพทไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกอดแพทหรือว่าอยากจะดูแลแพทขนาดนี้นะคะแต่สำหรับพวัตเนี่ยคือตรงกันข้ามนะคะเขารู้สึกคิดถึงพวัตนะคะอยากที่จะแบบจูบอยากที่จะกอดพวัตนะคะแล้วเขาก็คือหึงหวงเป็นอย่างมากตอนที่รู้ว่ามีผู้ชายคนอื่นพยายามจะเข้าหานายเอกคริสนะคะก็เลยบอกพวัตไปนะคะว่าถ้าเขาไม่รักพวัตนะคะเขาก็คงไม่หึงหวงขนาดนี้แล้วหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการหลังจากตกลงเป็นแฟนกันนะคะคริสก็คือตามใจนายเอกเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็อนุญาตนะคะให้นายเอกเนี่ยไปรับอุปการะลูกหมามานะคะแล้วนายเอกก็ตั้งชื่อลูกหมาตัวนี้นะคะว่าไซบี้อาทิตย์ถัดมานะคะคริสก็พาพวัตนะคะไปต่างจังหวัดนะคะแล้วนะคะในคืนนั้นท่ามกลางแสงจันทร์นะคะพวัตนะคะก็บอกรักคริสนะคะแล้วคริสก็บอกรักพวัตเช่นกัน
และนั่นนะคะก็เป็นตอนจบของนิยายวายเรื่อง The Migration นะคะสามีที่ดีคือสามีใหม่ของนักเขียนซีรีส์17เรื่องนี้นะคะก็คือสนุกนะคะมันจะแบบเรื่อยๆนะคะคือไม่ได้มีปมดราม่าอะไรนะคะเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เป็นโลกคู่ขนานกันไปนะคะกับอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าเหตุผลของโอเมก้าลูก3นะคะเรื่องนั้นเนี่ยทักก็แบบซื้อมาแล้วนะคะแต่ยังไม่มีเวลาอ่านสักทีถ้าได้อ่านเมื่อไหร่นะคะก็เอาไว้จะมาทำคลิปวิดีโอให้ฟังยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย